อาหารที่ทำง่ายและเก็บไว้กินได้หลายๆมื้อสำหรับเครื่องจิ้มไทยหลนดูจะเหมาะที่สุดครัวชั้นสูงในวันนี้เราจะมาทำเต้าเจี้ยวหลนกันค่ะเหมาะกับวิถีชีวิตของคนอยู่คอนโดจริงๆเลยค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารสวัสดีค่ะนี่ป้าป้อมนะคะไม่ใช่เชฟป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenเต้าเจี้ยวหลนต้องมีเต้าเจี้ยวแต่เราต้องมาทำความรู้จักกับเต้าเจี้ยวก่อนเคยเห็นไหมคะแบบนี้เขาเรียกว่าเต้าเจี้ยวขาวการทำเต้าเจี้ยวหลนไม่ใช่เต้าเจี้ยวสีน้ำตาลที่พวกคุณเอามาผัดราดหน้าที่พวกคุณเอามาผัดปลาผัดใบขึ้นช่ายไม่ใช่นะคะเต้าเจี้ยวแบบนั้นส่วนใหญ่จะอยู่ในอาหารจีนส่วนเต้าเจี้ยวขาวคืออะไรคือถั่วเหลืองหมักเกลือหรือหมักตามกรรมวิธีของคนโบราณที่พยายามจะถนอมอาหารด้วยความเค็มดังนั้นแปลว่าเต้าเจี้ยวขาวถ้วยนี้เค็มค่ะสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือล้างมันก่อนค่ะกรองน้ำที่เขาหมักมาทิ้งซะก่อนนะคะจากนั้นล้างด้วยน้ำเปล่าค่ะล้างความเค็มทิ้งไปบ้างจริงๆแล้วตัวเต้าเจี้ยวเองเนี่ยเขาก็มีความเค็มพอสมควรอยู่แล้วซึ่งนี่แหละค่ะด้วยความที่ตัวเขาเค็มมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวเราถึงเอามาหลนไงเพื่อให้ความเค็มนั้นอร่อยขึ้นหอมเป็นกลิ่นรสเฉพาะตัวเราจะพบได้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยวัตถุดิบที่เราเอามาทำหลนมักจะเค็มเช่นเต้าเจี้ยวขาวปลาอินทรีเค็มหรือแม้กระทั่งแหนมที่อมเปรี้ยวและเค็มจัดหน่อยมาถึงคำถามที่ว่าหลนคืออะไรหลนคือเครื่องจิ้มอย่างหนึ่งของไทยที่เข้ากะทิและสมุนไพรไทยส่วนใหญ่เลยที่พบนะคะเราจะใส่เนื้อสับบดไปด้วยไม่ว่าจะเป็นหมูบดกุ้งบดหรือว่าไก่บดป้าจะล้างสัก2 น้ำนะคะเพราะด้วยความที่เต้าเจี้ยวเขาหมักเกลือมาเค็มถึงใจเลยค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะต้องบดเต้าเจี้ยวโดยวิถีชาวบ้านปกตินะคะเขาจะใช้ครกตำเต้าเจี้ยวนี่ให้ละเอียดแต่เมื่อเราอยู่คอนโดและไหนๆเราก็ลงทุนเครื่องทุ่นแรงแล้วนะคะใช้มันให้คุ้มค่ะในเมื่อวัตถุดิบเราจะต้องมีกะทิแล้วใช่ไหมคะป้าก็ขอใช้ของเหลวในการบดเต้าเจี้ยวเป็นกะทิไปเลยค่ะนอกจากจะเพิ่มของเหลวไปให้แฮนด์เบลนเดอร์หรือเครื่องปั่นมือเนี่ยปั่นง่ายขึ้นแล้วนะคะเราก็ยังได้กลิ่นหอมอ่อนๆของกะทิตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะที่ป้าเตือนว่าต้องใส่ของเหลวลงไปในการใช้เครื่องปั่นมือเนี่ยเตือนต่ออีกนิดนึงว่าอย่าใส่มากเกินไปเพราะถ้าของเหลวมากเกินไปตัวเต้าเจี้ยวจะไม่ละเอียดค่ะเพราะมันจะลอยกระเด็นไปกระเด็นมาบดไม่ได้ละเอียดเต็มที่แล้วค่ะแต่จริงๆแล้วนะคะถ้าโดยธรรมชาติโดยปกติวิธีเก่าๆเนี่ยถ้าเราใช้ครกไม่ละเอียดทั่วกันก็ไม่ว่ากันค่ะเคี้ยวเจอก็เค็มๆหน่อยแล้วกันนี่ค่ะป้าปั่นละเอียดประมาณนี้ต่อไปนะคะป้าป้อมจะซอยตะไคร้ เ
ผื่อใครจะลืม เวลาเราซอยตะไคร้แล้ว กลัวมันจะดำให้ใช้น้ำบีบมะนาว เตรียมเพื่อจะแช่ตะไคร้ที่ซอยแล้วค่ะตะไคร้จะขาวจั๊วะเลยค่ะสำหรับมือใหม่นะคะ เวลาซอยดูมือตัวเองอย่ามัวแต่ดูมือป้าเดี๋ยวหัวหอมมันจะกลายเป็นสีแดงค่ะสำหรับการที่จะใช้ข่าใส่ลงไปในหล่นนะคะป้าก็เอาเปลือกมันออกซะหน่อยค่ะสีจะได้ขาวๆนะคะสำหรับข่านะคะก็ไม่ต้องจู้จี้กับมันมากไม่ต้องอ่อนมากนะคะแต่ถ้าแก่ไปเคี้ยวไม่ไหวเหมือนกันนะคะเป็นเสี้ยนสำหรับใบมะกรูดนะคะก็ใช้แบบเดิมค่ะคือฉีกก้านกลางออกทิ้งไปเพราะมันแข็งและก็ฉีกตัวใบให้เล็กลงค่ะและอย่างสุดท้ายรสชาติเผ็ดเล็กๆในหลนของเราป้าน่ะต้องการความสวยงามด้วยดังนั้นวันนี้ป้าเลือกพริกชี้ฟ้า3สีมาค่ะนั่นคือสีเขียวสีแดงและสีเหลืองสำหรับพริกเนี่ยนะคะสามารถเลือกตามที่ชอบก็ได้อยากได้พริกหยวกพริกหนุ่มหรือพริกกระเหรี่ยงสีเขียวอ่อนๆก็ได้หรือแม้กระทั่งอยากใส่พริกขี้หนูก็ใส่ลงไปเลยค่ะชอบอะไรใส่อย่างนั้นป้าเลือกมา3สีเท่าๆกันพริก3สีอยู่ด้วยกันสวยงามมากๆเลยสีของเครื่องปรุงหรือวัตถุดิบตามธรรมชาติเขาสวยงามอยู่ในตัวของเขาเองอยู่แล้วรู้จักใช้ให้เป็นรู้จักนำมาใส่ในอาหารมันก็จะทำให้จานอาหารของเราน่ากินค่ะหลังจากที่เราเตรียมเครื่องปรุงครบเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาลงมือหลนเต้าเจี้ยวกันเลยค่ะเต้าเจี้ยวใส่ลงไปในหม้อก่อนเนื้อสับที่ป้าป้อมจะใช้ในวันนี้คือหมูบดค่ะใครไม่รับประทานหมูจะใช้เป็นไก่บดหรือทุนทรัพย์หนาหน่อยก็กุ้งบดไปเลยค่ะป้าป้อมใส่หมูสับลงไปคลุกรวมกับเต้าเจี้ยวที่เราบดไว้เมื่อกี้นี้นะคะเทคนิคหนึ่งของป้าป้อมก็คือการใส่กะทิลงไปก่อนที่จะนำขึ้นตั้งไฟป้าป้อมเลือกกะทิที่มีกลิ่นรสใกล้ธรรมชาติเพราะว่ากะทิเป็นตัวแปรสำคัญของการทำหลนเป็นพระเอกของงานนี้ก็ว่าได้เลยเพราะว่ากะทิที่มีกลิ่นอ่อนๆของมะพร้าวเนี่ยมันช่วยให้อาหารอร่อยและน่ารับประทานขึ้นค่ะการที่ป้าป้อมใส่กะทิลงไปคนในหมูดิบผสมเต้าเจี้ยวเนี่ยข้อแรกกะทิที่ซึมเข้าไปในเนื้อหมูทำให้กลิ่นรสของกะทิเข้าไปข้างในและที่สำคัญจะทำให้หมูสับของเรานุ่มแล้วทำไมถึงมาใส่เย็นๆการใส่เย็นๆเห็นไหมคะทำให้เนื้อหมูแตกตัวออกจากกันโดยที่มันยังไม่สุกหมูจะไม่จับเป็นก้อนๆค่ะอย่าลืมนะคะนี่คือเครื่องจิ้มนะคะถ้าหมูมาเป็นก้อนๆแยกน้ำแยกเนื้อเชื่อป้าป้อมเถอะค่ะจิ้มไม่ติดเราต้มที่ไฟกลางๆนะคะและหมั่นคนด้วยเพราะว่าป้าไม่ต้องการให้หมูจับกันเป็นก้อนๆด้วยความร้อนค่ะป้าอยากให้ดูว่าหมูที่เริ่มสุกเนี่ยจะแตกตัวและทำให้น้ำหลนเหมือนเข้มขึ้นข้นขึ้นนะคะไม่เป็นน้ำใสจ๋องแจ๋งแต่มันก็ไม่เกาะกันเป็นก้อนเห็นไหมคะและหมูมีความนุ่มนวลเพราะว่ากะทิซึมลงไปในหมูเรียบร้อยแล้วค่ะจากนี้นะคะเราก็จะใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นั่นก็คือ
ตะไคร้ซอย หอมแดงซอย ใบมะกรูด ข่าซอย คนให้เข้ากันค่ะ ถึงตอนนี้นะคะ ถ้าน้ำกะทิน้อยไป เราสามารถเติมลงไปได้เลยค่ะ กะทิสำเร็จรูปที่ดีนะคะ จะไม่ขาวจั๊วะเหมือนสีเสื้อนักเรียนใหม่ แต่จะเป็นสีขาวครีมเหมือนอะไรคะ เหมือนมะพร้าวที่ขูดออกมาจากกะลาสดๆนี่คะถ้าใครชอบเค็มขึ้นโดยที่ไม่กลัวกลิ่นเต้าเจี้ยวเลย สามารถเติมเต้าเจี้ยวที่เราบดไว้ลงไปได้ หรือบดใหม่เติมลงไปอีกได้ค่ะ แต่ถ้าใครกลัวเรื่องกลิ่นหรือใจยังไม่กล้าพอให้ปรุงรสด้วยเกลือ เมื่อเกลือแล้วเราจะตามด้วยน้ำตาลสำหรับการปรุงรสที่มี3รสป้าขอแนะนำให้เรียงลำดับนะคะเค็มให้ได้ที่ก่อนใส่หวานลงไปค่ะตอนนี้เค็มกับหวานของป้าป้อมเป็นที่พอใจแล้วสำหรับหล่นในวันนี้เราไม่ต้องการเปรี้ยวมากป้าป้อมต้องการความเปรี้ยวติดปลายลิ้นนิดเดียวเท่านั้นค่ะและท้ายที่สุดเราจะใส่พริก3 สีลงไปค่ะเห็นไหมคะเตรียมเครื่องปรุงผสมกับหมูต้มกะทิปรุงรสใส่ทุกอย่างเข้าไปจบแล้วง่ายไหมคะในเมื่อหลนเป็นประเภทเครื่องจิ้มของที่กินคู่กันก็คือผักและความที่หลนเป็นกะทิผักที่กินคู่กันส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผักสดค่ะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ